ำถามยอดนิยมที่คนจำเป็นต้องรู้ ถ้ารู้แล้วรู้จักนาฬิการุ่นนี้ข้อที่ 1 นาฬิกา Royal Oak Offshore เป็นนาฬิกาที่มีความหนามากกว่า Royal Oak ธรรมดานะครับหนาของเขาต่างกันประมาณ2เท่า Royal Oak ธรรมดาหนาประมาณ7มิลลิเมตรแค่นั้นเองนะครับแต่ว่า Royal Oak Offshore 15มิลลิเมตรประมาณ2เท่านะเพราะฉะนั้นข้อแตกต่างเราจะเห็นได้ชัดจากความหนานะครับและความกว้างของตัวเรือนถ้าเป็น Royal Oak รุ่นปัจจุบันหนา41มิลลิเมตรนะครับแต่ว่านาฬิกา Royal Oak Offshore ที่เป็นโครโนกราฟเรือนนี้42มิลลิเมตรนะครับนาฬิกาเรือนนี้มีฉายาว่า Black Team ผมเรียกว่าเป็นหน้าช็อกโกแลตนะครับแต่ว่าในภาษาของเขาคือเขาเปรียบเสมือนว่าหน้าปัดเนี่ยเป็นการถักทอเพราะฉะนั้นหน้าปัดของนาฬิกาในรุ่น Royal Oak สิ่งที่มันเหมือนกันก็คือมีอยู่2ลายนะครับลายเล็กและลายใหญ่ลายเล็กก็คือเป็นลายละเอียดส่วนลายใหญ่เหมือนกับหน้าปัดตัวนี้นั่นเองนะครับผมชอบเรียกว่าหน้าช็อกโกแลตข้อที่ 2 การกำเนิด Royal Oak นะครับมันมี2ตัวที่ผมบอกนะครับ Royal Oak กับ Royal Oak Offshore คือเรือนนี้จุดเริ่มต้นของเขาคือปี 1972 Royal Oak กำเนิดขึ้นมาก่อนนะครับนั่นหมายความว่า40กว่าปีจะ50ปีแล้วนะครับแต่ว่าในปี 1993 นี่รุ่นนี้ที่เป็นโครโนกราฟตัวที่มีความหนาและก็รูปทรงที่เป็นสปอร์ตนั้นเนี่ยก็ได้เริ่มเกิดขึ้นในปี 1993 ผ่านมาจะ30ปีแล้วนะนานแล้วนะครับแต่ว่ารูปทรงของเขาปัจจุบันนี้อยู่เหมือนเดิมข้อที่ 3 นะครับมาดูว่าทำไมนาฬิกาออเดมาปีเก้รุ่น Royal Oak ถึงมีมูลค่าที่แพงรู้ไหมครับว่า1ปีเขาผลิตแค่ 40,000 เรือนแค่นั้นนะครับปัจจุบันเนี่ยมันเป็นที่ต้องการคือมีดีมานด์มากกว่าเพราะฉะนั้นคำว่า Royal Oak เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่น Offshore หรือ Royal Oak เนี่ยก็เป็นที่ต้องการของคนจำนวนที่มีมากกว่า 40,000 เรือนต่อปีจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้นาฬิการุ่นนี้มีมูลค่าที่ขึ้นเพราะฉะนั้นนาฬิการุ่นนี้ถือเป็นการลงทุนได้นั่นเองนะครับข้อที่ 4 นาฬิกาวัชรองจัดอยู่ในลำดับ1ใน3ของนาฬิกาที่ดีที่สุดในโลกจริงหรือไม่จริงครับนาฬิกาออเดมาปีเก้วัชรองคอนสแตนตินและปาเต็กฟิลิปถูกพูดเสมอนะครับว่าเป็นนาฬิกาที่ไร้ที่ติแต่แถมอีกอันหนึ่งด้วยนะครับว่านาฬิกาออเดมาปีเก้เป็นหนึ่งในนาฬิกาของ3แบรนด์ที่คนเลือกนิยมที่จะลงทุนคือแบรนด์ปาเต็กฟิลิปโรเล็กซ์และออเดมาปีเก้เพราะฉะนั้นการลงทุนนี้ถือว่าเป็นการลงทุนกับของที่มีคุณค่ามีราคาและไร้ที่ตินั่นเองถ้าพูดมา4ข้อแล้วคุณอยากรู้ข้อที่5นาฬิกาแบรนด์เนี่ยมีราคาเท่าไหร่ผมจะไปดูในราคาตลาดนะครับนี่เสิร์ชขึ้นมาแบบง่ายๆว่านาฬิกาในรุ่น Royal Oak Offshore ถ้าเป็นไดเวอร์จะเสิร์ชรูปให้ดูนะครับว่ามันจะมีปุ่มวาล์วฮีเลียมอยู่ตำแหน่งด้านซ้ายของนาฬิกานะครับถ้าเป็นฟังก์ชันโครโนกราฟอยู่ประมาณ 26,000 US ดอลลาร์หรือประมาณสัก 800,000 บาทนั่นเองนะครับขึ้นอยู่กับวัสดุนะครับที่ผมพูดคือเป็น Stainless Steel อันดับที่ 2 ก็จะเป็น Royal Oak Offshore รุ่นโครโนกราฟธรรมดาเหมือนเรือนนี้นั่นเองนะครับอยู่ที่ประมาณ 2,800 US ดอลลาร์หรือประมาณสัก 700,000 บาทนะครับแบบที่ 3 เป็น Royal Oak Offshore Chronograph เรียกว่าเป็น Safari หรือว่าเป็นสายหนังราคาถูกกว่าอีกนิดเดียวคือประมาณ 19,700 US ดอลลาร์หรือประมาณสัก 600,000 กว่าบาทนั่นเองอย่างไรก็ตามสายเหล็กแพงกว่าสายหนังแน่นอนนะครับส่วนข้อ 6 เป็นข้อที่คนสนใจมากเลยวิธีการดูแท้เทียมแบบ60วินาทีจากตาเปล่าดูได้อย่างไรดูแบบนี้นะครับ
วิธีการดูคือดูความหนาของตัวเรือนแต่ผมจะบอกว่าดูไม่ได้หรอกครับเพราะว่าเราวัดจากสายตานั้นได้ยากแต่ผมอยากให้ดูรายละเอียดของความหนาของการขัดเงาหรือเหลี่ยมองศามากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะอินเสิร์ตให้ดูทั้งของแท้และของเทียมนะดูที่ความหนาของเหลี่ยมลายนะครับและจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าคุณจะพลาดมันคือต้องดูที่หน้าปัดของนาฬิกานะครับทัพพิซิลี่คือการเรียกบนหน้าปัดของนาฬิกาออเดมาปีเก้นะครับมีลายเล็กและลายใหญ่นาฬิกาเรือนนี้เป็นลายใหญ่เดี๋ยวจะอินเสิร์ตให้ดูทั้งของแท้และของเทียมนะครับมีรายละเอียดที่ไม่เหมือนกันเลยแล้วคุณจะอึ้งส่วนลำดับสุดท้ายคือให้เปิดเครื่องดูแต่ว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากนะครับเพราะว่าบางรุ่นจับเป็นเครื่องเปลือยแต่ว่านาฬิกาเรือนนี้เป็นเครื่องหนังทึบนะครับแต่ก็อินเสิร์ตกันไปเลยนะครับว่าแท้เทียมเป็นอย่างไรแตกต่างด้วยรายละเอียดของการแกะสลักนั่นเองส่วนข้อที่7นะครับเป็นเรื่องของฟังก์ชันนาฬิกาของ Royal Oak Offshore นาฬิกาบนข้อมือของผมไม่ใช่เป็นสเปคของการดำน้ำนะครับดำน้ำได้แค่50เมตรเพราะฉะนั้นถ้านาฬิกาของคุณใส่มาเกิน3ปีนะครับต้องเปลี่ยนซีลยางแล้วก็เอาไปลุยน้ำใหม่อันนั้นได้นะครับแต่ดำน้ำไม่ได้หมายความว่านาฬิกาที่เป็นฟังก์ชันโครโนกราฟหรือไม่ใช่โครโนกราฟแต่มันเป็นไดเวอร์จะต้องดำน้ำ300เมตรนะครับแซงนิดนึงถ้าเป็นระดับโปรเฟชชั่นอลคือต้อง300เมตรขึ้นไปนะครับจนถึงเป็น1,000เมตรอันนั้นนะเรียกว่าโปรเฟชชั่นอลและนาฬิกา Royal Oak Offshore หรือว่า Royal Oak ปกติเนี่ยนะจะมีการสำรองพลังงาน50ชั่วโมงลำดับที่8นะครับถ้าคุณรู้สตอรี่ของจุดเริ่มต้นนาฬิกาที่อยู่บนข้อมือของคุณเป็นออโตมาติกเนี่ยก็จะรู้สึกแพงขึ้นโดยทันทีนะแบรนด์ของเขามีมาตั้งแต่ปี 2418 100 กว่าปีนะเขาก่อตั้งโดยจูเลส หลุยส์ ออเดมาสและเอ็ดเวิร์ด ออกูสปีเก้นั่นเองครับชื่อของเขาผสมผสานกันออกมากลายเป็นออเดมาปีเก้ and CIE ตั้งแต่ปีพศ2424นะครับอันดับที่9นะครับออกเสียงให้ถูกต้องนะครับสำหรับผมเนี่ยเป็นคนไทยนะพูดว่าออเดมาปีเก้เดี๋ยวไปเสิร์ชดูนะครับว่าภาษาดั้งเดิมของเขาคำว่าออเดมาปีเก้มันมาจากรากของเขาคือฝรั่งเศสนั่นเองนะครับออกเสียงแบบนี้Audemars Piguet Audemars Piguetส่วนข้อ10สุดท้ายเป็นการบรรยายด้วยปากเปล่าของผมเองนะครับก็คือเอานาฬิกาบนข้อมือของผมออกมาและเทียบกับขนาดข้อมือนาฬิกาขนาด42มิลข้อมือของผมคือไม่เกิน17เซนติเมตรนะครับใส่นาฬิกาเรือนนี้ได้แต่โคตรหนักเพราะฉะนั้นนาฬิกาที่มันมีความหนักแน่นสปอร์ตเนี่ยมันจะต้องมีบุคลิกของคนที่ต้องอึดลุยประมาณนึงเพราะฉะนั้นนาฬิการุ่นนี้มีทั้งเป็นสายสตีลและเป็นสายหนังซาฟารีนั่นเองนะครับแล้วก็มาพร้อมกับชุดกล่องของเขาที่เป็นกล่องอย่างดีนะครับกล่องนาฬิกาในหลายๆแบรนด์นะครับในยุคก่อนปี 2010 นะทำไม่ดีเลยแต่ว่าหลังปี 2010 เนี่ยเริ่มที่จะกลับมาให้ราคาให้คุณค่าพิถีพิถันกับเคสของเขาเนี่ยเป็นกล่องไม้จริงๆนะครับ AP ตัวหนึ่งปัจจุบันนี้ Second Hand ตัวหนึ่งอย่างเดือนเนี้ย500,000 กว่านะครับแต่ว่าเราไปดูในราคาท้องตลาดเดี๋ยวผมจะเสิร์ชให้ดูด้วยนะครับพาไปดูในตลาดของเมืองนอกนะครับเริ่มต้นที่ 600,000 อัพนาฬิกาเรือนนี้เป็น Second Hand เป็นของผมเองแล้วก็มาพร้อมกับแมนนวลอธิบายให้ดูนะครับว่านาฬิกาในหลายๆแบรนด์นะครับจะต้องมีการแยกใช่ป่ะแต่ว่า AP อ่ะเขาทำอยู่หน้าแรกนั่นเองครับอยู่ที่นี่การันตีอยู่ในนี้นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการของเขาก็ทำให้มันเป็นแบบฉบับของออโตมาปีเก้นั่นเองนะครับครบถ้วน10คำถามของออโตมาปีเก้รุ่น Royal Oak Offshore นะครับสำหรับเรือนนี้นะครับอย่าลืมนะครับในการเรือนนี้เหมาะกับคุณแน่นอนนะครับไปตามหาซื้อกันทั้งมือ1และมือ2ครับลงทุนได้แล้วเจอกันในตอนหน้าอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับเล็กมโน